กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชาญเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เราจะนำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมโคให้กับโคของนายเกษมอาโนนะคะจากน้ำเชื้อโคนำชนะสายพันธุ์ชาโรเล่ค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้ติดตามลูกโคเกิดของนายสงครามพิชัยนะคะทางนี้เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มณบ้านป่าแขมหมู่4แล้วก็บ้านแม่พวกหมู่7ตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่24สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมของหน่วยออกติดตามผลลูกโคเกิดนะคะให้กับกลุ่มเนื้อโคบ้านภูผาหอมหมู่8และบ้านนาว่าหมู่9ตำบลนาสำเมงอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารค่ะมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่41สำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคจำนวน2ตัวนะคะโดยใช้สายพันธุ์บรามันแดงรวมถึงให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์โคให้กับราษฎรจำนวน2รายค่ะคือรายที่1ก็คือของนางสมทวินชิวในบ้านเลขที่13หมู่6บ้านปีเหลงตำบลมะลือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ2บ้านนายดีเหียดเหินบ้านเลขที่90หมู่2บ้านแซะตำบลสุไหปดีอำเภอสุไหปดีจังหวัดนราธิวาสค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาตรการป้องกันตนเองให้ห่างไกลโควิด -19 ก็ยังคงสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะเป็นการกินร้อนใช้ช้อนกลางไปไหนมาไหนแล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่และเจลแอลกอฮอล์ที่มี 70% ขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะเมื่อเราไปสถานที่แออัดหรือมีคนพลุกพล่านก็อย่าลืมโหลดไทยชนะหรือหมอชนะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ